ขอต้อนรับเข้าสู่ The Debate พื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนมุมมองและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกผ่านหลากหลายทัศนะปกติเวลาเราพูดถึงการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยภาพจำแรกของหลายคนมักจะเป็นแบบความเงียบงันใช่ไหมครับใช่ค่ะเหมือนตู้กระจกในพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสงสลัวฮะหรือพวกศิลาจารึกที่ตั้งอยู่นิ่งๆซึ่งต้องใช้นักวิชาการเวลาแรมปีในการตีความตัวอักษรโบราณที่เลือนรางเหล่านั้นมันคือพื้นที่ที่สงวนไว้สำหรับคนที่มีต้นทุนทางการศึกษาเฉพาะทางเท่านั้นค่ะคือทุกอย่างถูกแช่แข็งไว้ในอดีตต้องใช้ทั้งความรู้จารีตประเพณีและจินตนาการมหาศาลเลยถึงจะมองเห็นว่าซากปรักหักพังพวกนี้เคยมีลมหายใจยังไงแต่วันนี้กำแพงนั้นถูกพังทลายลงแล้วครับลองนึกภาพดูนะจู่ๆศิลาจารึกแผ่นนั้นก็เกิดรอยร้าวมีหยดเลือดไหลซึมออกมาแล้วส่งเสียงตะโกนก้องกลายเป็นภาพยนตร์มหากาพย์สงครามความละเอียด 4K สั่นสะเทือนทุกโสตประสาทโหฟังดูยิ่งใหญ่มากนะคะใช่ครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับปรากฏการณ์ช่อง YouTube ที่ชื่อว่าพงศาวดาร AI ซึ่งใช้ปัญญาประดิษฐ์มาเนรมิตเรื่องราวประวัติศาสตร์และตำนานตอนนี้มีผู้ติดตามเกือบ10,000 คนมีคลิปกว่า60คลิปบางคลิปนี่คนดูทะลุ 139,000 ครั้งไปแล้วและที่สั่นสะเทือนยิ่งกว่าตัวเลขยอดวิวคือแรงกระเพื่อมในโลกความจริงค่ะมีคนยอมรับว่าเขาเป็นผู้ที่มีข้อจำกัดทางการอ่านเขียนคืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลยแต่พอได้ดูคลิปจากช่องนี้เขากำลังลุกขึ้นมาเตรียมสร้างค่ายหนัง YouTube ของตัวเองโดยใช้ AI แล้วว้าวนี่แหละครับคือประเด็นหลักที่เราจะมาถกเถียงกันในวันนี้ความสำเร็จของพงศาวดาร AI คือภาพสะท้อนการทลายกำแพงการเข้าถึงประวัติศาสตร์ทำให้เรื่องราวในอดีตกลายเป็นสมบัติของทุกคนอย่างแท้จริงหรือว่าลึกๆแล้วปรากฏการณ์นี้มันแค่ถูกขับเคลื่อนด้วยความสามารถของ AI ในการสร้างภาพอลังการที่เน้นความรุนแรงและฉาดดราม่าเร้าอารมณ์กันแน่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะสำหรับผมยืนยันว่านี่คือชัยชนะของมนุษย์ครับมันคือการทำให้การเล่าเรื่องในอดีตเข้าถึงง่ายขึ้นมีมิติที่ลึกซึ้งและเป็นการมอบอำนาจในการเล่าเรื่องคืนให้กับผู้คนดิฉันกลับมองเห็นอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความอลังการนั้นค่ะถ้าเราเจาะลึกลงไปดูที่โครงสร้างเนื้อหาและตัวเลขจริงๆความสำเร็จนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งขึ้นแต่มันขับเคลื่อนด้วยรูปแบบการนำเสนอที่ขายความตื่นตาตื่นใจต่างหากขายความตื่นตาตื่นใจเหรอครับใช่ค่ะมันคือการเปลี่ยนความซับซ้อนของรัฐศาสตร์ในอดีตให้กลายเป็นละครดราม่าศาสตร์อารมณ์ที่เต็มไปด้วยฉากความรุนแรงสุดขั้วเพื่อดึงดูดสัญชาตญาณดิบของคนดูงั้นเรามาดูที่เนื้องานกันเลยครับคือ AI เป็นแค่เครื่องมือประมวลผลแต่สิ่งที่เป็นหัวใจของช่องนี้คือวิสัยทัศน์ของบทประวัติศาสตร์ราชสำนักขอมนี่ซับซ้อนมากนะครับค่ะซับซ้อนจริงอย่างการที่พระเจ้าชัยวรมันที่8เปลี่ยนศาสนากระทันหันแล้วส่งผลกระทบชิ่งมาทำให้เมืองชายขอบอย่างสุโขทัยที่นำโดยพ่อขุนผาเมืองตัดสินใจตีตัวหอกห่างช่องนี้สามารถย่อยโครงสร้างการเมืองที่ซับซ้อนพวกนี้ให้กลายเป็นภาพจำที่จับต้องได้หรืออย่างการตีความชาละวันใหม่เดี๋ยวนะคะก่อนจะไปถึงตำนานชาละวันดิฉันอยากชวนดูคลิปที่คนดูเยอะที่สุดของเขาก่อนได้ครับคลิปไหนครับคลิปของ The Movieตอนกษัตริย์ทาสผู้สืบทอดคำสาปค่ะยอดวิว 130,000 กว่าวิวคุณคิดว่าคนเรือนแสนคลิกเข้าไปดูเพราะอยากเข้าใจการเปลี่ยนผ่านอำนาจทางการเมืองเหรอคะก็อาจจะมีส่วนนะครับไม่เลยค่ะเนื้อหาในนั้นมันอัดแน่นไปด้วยเรื่องของการทรยศหักหลังคำสาปแช่งข้ามศตวรรษภาพที่ AI สร้างออกมามีแต่การเน้นความรุนแรงอย่างฉากพระเจ้าตะเบงชเวตี้สั่งเผาเมืองเมาะตมะแล้วประกาศว่าข้าจะแขวนพวกมันไว้ให้เลือดหยดลงแผ่นดิน3 วันโหดูเดือดมากใช่ค่ะแถมมีเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงกลางนครวัดอีกนี่มันไม่ใช่การย่อยประวัติศาสตร์เพื่อการศึกษาแล้วค่ะแต่มันคือการใช้ความสามารถของ AI ในการสร้างภาพกระตุ้นความกลัวและความสะใจอย่างจงใจแต่ความรุนแรงในประวัติศาสตร์มันคือเรื่องจริงนะครับคือสงครามโบราณไม่ได้สู้กันด้วยกระดาษนะครับแต่ประเด็นคือช่องนี้ไม่ได้มีแค่เลือดกับฟ้าผ่าไงผมขอกลับไปที่เรื่องชาละวันที่ผมค้างไว้ปกติเราเห็นชาละวันเป็นแค่จระเข้ยักษ์หิวโหยในนิทานหลอกเด็กใช่ไหมครับค่ะแต่พงศาวดาร AI ตีความมิติทางจิตวิทยาใหม่หมดชาละวันในเวอร์ชันนี้คือภาพแทนของเทวดาที่ถูกลืมมีบทพูดที่ว่าข้าไม่ได้ล่าเจ้าเพราะหิว
ข้าจับพวกเจ้ามาไม่ใช่เพราะโกรธแต่เพราะลืมว่าครั้งหนึ่งมนุษย์เคยก้มกราบบูชาข้า เป็นบทที่สละสลวยนะคะ ใช่ครับนี่ไม่ใช่แค่ฉากระทึกขวัญแล้วแต่มันคือการอธิบายกลไกทางจิตวิทยาของการถูกทอดทิ้งการเสื่อมสลายของความเชื่อเดิมเมื่อมนุษย์หันไปบูชาสิ่งใหม่หรือกระทั่งการตัดสินใจของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ที่ยอมถอยทัพไปอยู่โตนเลสาบปล่อยให้เมืองถูกเผาเพื่อรักษาเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตไว้ แล้วเรื่องทั้งหมดมันยังทำงานภายใต้สูตรสำเร็จของความเครียดแค้นลองสังเกตดูสิคะการล่มสลายของอาณาจักรขอมถูกอธิบายด้วยอะไร การเปลี่ยนแปลงทางสังคมหรือเปล่าครับ เปล่าเลยค่ะไม่ใช่ปัญหาการจัดการน้ำไม่ใช่โรคระบาดที่สมเหตุสมผลตามหลักฐานทางโบราณคดี แต่กลับผูกเรื่องราวทั้งหมดไว้กับคำสาปวรมันของพระเจ้าสุริยวรมันที่1ที่สาปแช่งพูดทรยศหรือดูตอนนายแตงหวานที่เป็นทาสในสวนแล้วคว้างหอกใส่กษัตริย์สิฮะ อ๋อตำนานนั้น ใช่ค่ะ บทสรุปพยายามจับแพะชนแกะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความพินาศของอารยธรรม เพียงเพราะความอิจฉาและความโลภของคนคนเดียวทำไมพวกเขาถึงเลือกเล่าแบบนี้คะ ก็เพราะสมองมนุษย์เราตอบสนองต่อแรงจูงใจด้านมืด การแก้แค้นและความขัดแย้งแบบขาวดำได้ดีกว่าการฟังเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจพังทลายไงคะ มันคือการสวมเสื้อคลุมประวัติศาสตร์ให้กับละครศาสตร์อารมณ์ ถ้ามันเป็นแค่ละครศาสตร์อารมณ์ที่มอมเมาคนดูอย่างที่คุณว่า แล้วเราจะอธิบายปรากฏการณ์ที่คนลุกขึ้นมาสร้างค่ายหนังของตัวเองได้ไงครับ ยังไงนะคะ ก็ชายคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คนนั้นไงครับเขาดูคลิปพวกนี้แล้วเกิดไฟแรงกล้า ลุกขึ้นมาเตรียมทำช่อง YouTube ของตัวเอง คุณลองคิดดูนะ ตลอดประวัติศาสตร์หลายพันปีที่ผ่านมา คนที่คุมอำนาจในการเล่าเรื่องหรือบันทึกอดีตคือใคร ก็คงเป็นชนชั้นน ถูกต้องครับ ชนชั้นนำอารักษ์พระหรือนักวิชาการที่ผูกขาดตัวอักษร ปากกาคือเครื่องมือแห่งอำนาจที่คนธรรมดาเอื้อมไม่ถึง แต่สิ่งที่ AI ทำคือการตัดขาดความเชื่อมโยงระหว่างการรู้หนังสือกับการเล่าเรื่องออกจากกันอย่างสิ้นเชิง นี่น่าสนใจค่ะ คุณไม่ต้องสะกดคำถูก คุณแค่มีจินตนาการและพูดความต้องการนั้นออกมา เทคโนโลยีก็เนรมิตมหากาพย์อย่างวีรกรรมทุ่งสำริดที่ทหารลาว 3,000 คนปะทะกับชาวบ้านโคราชที่มีแค่ไม้ทำเหลา นี่ไม่ใช่แก้ความบันเทิงฉาบฉวยนะครับ แต่มันคือการถ่ายโอนอำนาจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด กระบินเรื่องการลอบอำนาจให้คนทั่วไป ที่คุณยกมาเป็นจุดที่ทรงพลังมากค่ะ ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งว่า AI ลดกำแพงข้อจำกัดเหล่านั้นลง แต่เราต้องตั้งคำถามต่อว่าอำนาจที่ถูกมอบให้นั้น ถูกนำไปสร้างอะไร หมายความว่าคุณกำลังมองว่าแรงบันดาลใจของเขาเป็นแค่ความตื่นเต้นชั่วคราวเหรอครับ สิ่งที่ชายคนนั้นได้รับแรงบันดาลใจ อาจจะไม่ใช่วิธีการสืบค้นอดีตที่ลึกซึ้งค่ะ แต่คือความง่ายดายในการสร้างความตื่นตาตื่นใจหรือเปล่า สิ่งที่กระตุ้นให้คนทั่วไปอยากกระโดดลงมาเล่นสนามนี้ ไม่ใช่เพราะเขาอยากอธิบายความซับซ้อนของสนธิสัญญาโบราณหรอกค่ะ แล้วเพราะอะไรล่ะครับ เพราะพวกเขาเห็นภาพกองทัพเรือจามปาบุกเผาเมืองขอมในยามวิกาลลูกธนูไฟระเบิดเต็มท้องฟ้าหรือภาพยักษ์เฝ้าโบราณสถานในป่าหิมพานต์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาไล่กระทืบโจรขโมยพระพุทธรูปไงคะ เข้าใจละ AI แค่ทำให้ทุกคนสามารถเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ได้แพงปลายนิ้ว การมอบปากกาให้ทุกคนเขียนอดีตได้เป็นเรื่องน่ายินดีค่ะ แต่ถ้าปากกาด้ามนั้นถูกใช้เพื่อเขียนแต่ฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อม ใส่ภาพสเปเชียลเอฟเฟกต์จัดเต็ม เราก็ไม่ได้ประชาธิปไตยทางความรู้ที่แท้จริงหรอกค่ะ เราแค่ได้ปริมาณหนังแอคชั่นแฟนตาซีที่ใช้ชื่อตัวละครในประวัติศาสตร์บางหน้าเพิ่มขึ้นจนล้นตลาด ผมว่าเรากำลังตัดสินวิจารณญาณของผู้สร้างฉาบฉวยเกินไปนะครับ ยังไงคะ การบอกว่ามันมีแต่ฉากภาพยนตร์ CG เป็นการมองข้ามแก่นเรื่องที่แฝงอยู่อย่างแยบยลถ้าคุณสังเกตดีๆนะคีย์เวิร์ดที่โผล่มาบ่อยมากในผลงานของช่องนี้คือคำว่าศรัทธาครับ ศรัทธา ใช่ ผู้สร้างไม่ได้ใส่คำนี้มาแบบลอยๆ แต่เขาใช้มันเป็นกลไกหลักในการอธิบายความรุ่งเรืองและการเสื่อมสลายของสังคม อย่างตอนที่อธิบายว่าทำไมอาณาจักรสุโขทัยถึงรุ่งเรืองขึ้นมาได้ เขาอธิบายว่ามันเติบโตบนศรัทธาของประชาชน หรือบทพูดของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่ประกาศว่าบัลลังก์อาจได้มาด้วยดาบ แต่ใจคนต้องชนะด้วยศรัทธา มันมีปรัชญาการเมืองที่คมกริบซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ มันสอนให้คนดูเข้าใจว่าอำนาจทางทหารที่ปราศจากความชอบธรรมทางศีลธรรมและศรัทธาของมวลชน ย่อมไม่ยั่งยืน นี่แหละครับคือการยกระดับการเล่าเรื่องที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพแอคชั่น ประเด็นเรื่องศรัทธาเนี่ยแหละค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการบิดเบือนปรัชญาให้กลายเป็นความอัศจรรย์ใจ ลองชำแหละกลไกของศรัทธาในช่องนี้ดูสิคะ มันทำงานในฐานะโครงสร้างทางการเมือง หรือมันทำงานในฐานะเวทมนต์กันแน่ คุณกำลังหมายถึงตำนานอภินิหารอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ลองดูตอนตำนานพระร่วงศรัทธาที่ทำให้สุโขทัยรุ่งเรืองในเรื่องเล่าของช่องนี้ ไม่ได้ถูกอธิบายผ่านระบบการบริหารจัดการรัฐ หรือการจัดสรรทรัพยากรน้ำแบบชลประทานที่ชาญฉลาด แต่มันถูกอธิบายด้วยการที่พระร่วงมีวาจาสิทธิ์สั่งให้น้ำไม่รั่วจากฉลอมได้ อืม ก็เป็นตำนานพื้นบ้านไงครับ ใช่อ่ะ หรือจุดพีคที่กองทัพขอมดำดินมาตามหาแล้วพระร่วงสั่งแค่ประโยคเดียวว่า รอตรงนี้อย่าไปไหน ร่างของขอมก็กลายเป็นหินทันที คุณเห็นไหมคะว่าความศรัทธามันทำงานยังไง มันถูกนำไปผูกกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ กลไกทางการเมืองถูกลดทอนลงเหลือแค่ว่า ใครมีเวทมนต์แรงกว่ากัน มันไม่ได้ชวนให้คนดูตั้งคำถามถึงโครงสร้างสังคมเลยค่ะ แต่มันชวนให้ตื่นตาตื่นใจกับเอฟเฟกต์ของการกลายร่างเป็นหิน นี่คือการให้ประวัติศาสตร์ถอยหลังกลับไปเป็นเรื่องแฟนตาซีเต็มรูปแบบค่ะ แต่นี่คือจุดที่ผมต้องขอแย้งอย่างหนักแน่นเลยครับ สิ่งที่คุณมองว่าเป็นแค่เวทมนต์แฟนตาซี ลึกๆแล้วมันคือภาษาดั้งเดิม ที่มนุษย์ในภูมิภาคนี้ใช้บันทึกประวัติศาสตร์มาแต่โบราณนะครับ ภาษาดั้งเดิมเหรอคะ ใช่ครับ ในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีหอจดหมายเหตุ การจะอธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ซับซ้อนให้ชาวบ้านเข้าใจ เขาใช้อะไร เขาก็ใช้อุปมาจากตำนานนี่แหละครับ ขอมดำดินที่กลายเป็นหิน มันไม่ได้หมายถึงคนกลายเป็นหินจริง อือฮึ ๆ แต่มันคือการสร้างภาพแทนถึงอำนาจของจักรวรรดิขอมที่เคยแผ่ขยายมาถึงสุโขทัย แต่สุดท้ายต้องหยุดชะงักงานเหมือนก้อนหินเมื่อต้องเผชิญกับการแข่งข้อของรัฐเกิดใหม่อย่างพระร่วงต่างหาก การที่ AI นำเสนอภาพเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ มันไม่ใช่การมอมเมา แต่เป็นการเคารพวิธีคิดแบบมุกปาฐะของคนโบราณอย่างลึกซึ้งครับ เป็นการตีความที่ลึกมากค่ะ มันประสานเข้ากับจิตวิญญาณของคนเหมือนตอนเท้าแสนปมที่ถูกมองว่าเป็นคนอับลักษณ์ต่ำต้อย แต่มีบทพูดที่ทรงพลังมากว่า เสียงกลองที่ดังก้องไม่ใช่ใคร แต่เป็นสัญญาณจากอดีตของผู้ที่ถูกลืมเลือน มันคือสัญลักษณ์ของการรวบรวมอำนาจจากกลุ่มคนที่อยู่นอกขนบ ช่องนี้กำลังแปลรหัสทางประวัติศาสตร์ให้กลับมามีชีวิตในรูปแบบที่สมองมนุษย์คุ้นเคยที่สุดต่างหากครับ การถอดรหัสที่คุณอธิบายมาเป็นมุมมองที่ลุ่มลึกมากค่ะ แต่เราต้องสวมหมวกของความเป็นจริงด้วย คุณคิดว่าผู้ชมหลักแสนคนที่เลื่อนไถไลหน้าจอสมาร์ทโฟนแล้วหยุดดูคลิปเหล่านั้น เขากำลังถอดรหัสเชิงโครงสร้างแบบที่คุณทำหรือเขาแค่โดนสะกดด้วยความอลังการของภาพค่ะ ก็คงมีทั้งสองแบบแหละมั้งครับ ธรรมชาติของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมันออกแบบมาเพื่อดึงดูดความสนใจในช่วงเวลาสั้นๆ ลองนึกภาพฉากสงครามระหว่างขอมกับจำปาดูสิคะ AI ใส่รายละเอียดที่กระแทกสัมผัสของเราเต็มไปหมด แสงประกายของคมดาบกระทบกัน ไฟที่ลุกท่วมกรุงยโสธรปุระ เสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้แพ้ สิ่งที่คนดูเสพจริงๆ คือประสบการณ์ที่จำลองความรุนแรงให้อยู่ในหน้าจอขนาดเล็ก AI เข้าใจดีว่าดวงตาของเราไม่อาจละไปจากไฟที่กำลังลุกไหม้หรือความตายที่อยู่ตรงหน้า นี่คือการบริโภคความขัดแย้งและฉากสงครามในฐานะสินค้าค่ะ สิ่งที่อันตรายคือมันพรางตัวมาในคราบของประวัติศาสตร์ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตัวเองกำลังศึกษาอดีต ทั้งที่พวกเขากำลังเสพมหรสพความรุนแรงอยู่ การที่ภาพมันเร้าอารมณ์อาจทำให้บางคนมองข้ามเนื้อหาไปบ้างครับ แต่เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ถ้าปราศจากภาพที่ดึงดูดใจเหล่านั้นประวัติศาสตร์ก็จะเป็นได้แค่ตัวอักษรที่คนทั่วไปเข้าไม่ถึง ก็จริงค่ะ ทำไมพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ถึงยอมทิ้งเมืองทำไมชาละวันถึงแค้นมนุษย์ และมีอีกหนึ่งคนที่ลุกขึ้นมาสร้างสรรค์งานของตัวเอง ทั้งที่เขาอ่านหนังสือไม่ออกสำหรับผมแค่สัดส่วนเท่านี้มันก็คุ้มค่ามหาศาลแล้ว กับการเปิดประตูให้คนทั่วไปได้เข้ามาสัมผัสอดีต สิ่งที่เราต้องระวังในก้าวต่อไปคือเรื่องความรับผิดชอบต่อชุดข้อมูลค่ะ เมื่อทุกคนมีเครื่องมือสร้างภาพที่สมจริงระดับ 4K อยู่ในมือ ประวัติศาสตร์เวอร์ชั่นที่โด่งดังที่สุดอาจไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เข้าใกล้ความจริงที่สุด แต่เป็นเวอร์ชั่นที่กระตุ้นอารมณ์ได้เก่งที่สุดต่างหาก เป็นจุดที่น่าคิดครับ วันนี้เราอาจจะเล่าเรื่องชาละวันหรือการล่มสลายของขอมได้สนุกน่าติดตาม แต่วันพรุ่งนี้ถ้ามีคนใช้เครื่องมือเดียวกันนี้ สร้างเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่มีความละเอียดอ่อน บิดเบือนแรงจูงใจของบุคคลสำคัญ โดยใช้ภาพและเสียงที่สมจริงจนแยกไม่ออก เทคโนโลยีนี้ไม่ได้แค่ทลายกำแพงการเข้าถึง แต่มันอาจจะทำลายเส้นแบ่งระหว่างข้อเท็จจริงกับเรื่องแต่งจนป่นปี้ไปด้วย นี่คือราคาที่เราอาจจะต้องจ่ายค่ะ
โห ถึงจุดนี้บทสนทนาของเราดำเนินมาถึงแก่นที่ลึกที่สุดของปรากฏการณ์นี้แล้วนะครับ บทสรุปในมุมมองของผมยังคงยืนกรานว่า คุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพงศาวดาร AI ไม่ใช่อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบทางวิชาการ แต่คือการทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมข้ามกาลเวลา อือหือ มันดึงเอาอดีตที่แห้งแล้งและเคยถูกผูกขาดโดยคนกลุ่มเดียว มาสูบฉีดเลือดเนื้อให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง มันคือการรื้อถอนโครงสร้างอำนาจเก่า ที่เคยกำหนดว่าใครมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ในการเขียนประวัติศาสตร์ เพียงแค่คุณมีจินตนาการ คุณก็สามารถเนรมิตมหากาพย์ของบรรพชนได้ เทคโนโลยีได้มอบเสรีภาพในการตีความอดีตคืนให้กับประชาชน นี่คือแสงสว่างของการกระจายอำนาจทางความรู้ที่แท้จริงครับ ส่วนดิฉันคงต้องเน้นย้ำในจุดยืนที่ว่า แม้เทคโนโลยีจะเปิดประตูบานใหม่ที่กว้างใหญ่เพียงใด แต่มันก็ทำหน้าที่เป็นเพียงแว่นขยายที่สะท้อนสัญชาตญาณดั้งเดิมของมนุษย์ให้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นค่ะ ความสำเร็จอย่างถล่มทลายของช่องนี้ เป็นหลักฐานว่า มหาชนยังคงถูกชักจูงด้วยความขัดแย้ง ความรุนแรง ความลี้ลับ และการแก้แค้น เมื่อความสามารถในการจำลองภาพไร้ขีดจำกัดของ AI มาจับคู่กับความต้องการดราม่าของมนุษย์ ผลลัพธ์ที่ได้จึงเป็นมหรสพทางอารมณ์ที่ทรงพลัง มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เราเข้าใจอดีตอย่างถูกต้องมากขึ้น แต่มันตอกย้ำว่าความตื่นตาตื่นใจยังคงเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพที่สุดในการยึดครองพื้นที่ความสนใจเสมอค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนที่ทำให้เราเห็นภาพกว้างขึ้นมากครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งสองมุมมองนี้กำลังทำงานคู่ขนานกันไป เทคโนโลยีได้ทำหน้าที่2 ด้านเสมอ ด้านหนึ่งคือการปลดแอกข้อจำกัด แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เล่นกับกลไกทางจิตวิทยาของมนุษย์เช่นกัน ปรากฏการณ์ของช่องพงศาวดาร AI จึงเป็นมากกว่าแค่ความบันเทิง แต่มันคือหมุดหมายใหม่ของยุคสมัย ถูกต้องค่ะ มันตั้งคำถามที่ท้าทายกรอบคิดเดิมของเราทั้งหมด เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเครื่องจักรศิลปะ และความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ และนั่นคือสิ่งที่เราจะทิ้งไว้ให้ขบคิดต่อครับ ภาพของศิลาจารึกที่มีหยดเลือดไหลซึมออกมาเป็นภาพ 4K ที่เราเกริ่นกันไว้แต่แรก มันไม่ได้กำลังบอกเล่าแค่วีรกรรมในอดีต แต่มันกำลังจ้องหน้าเราและตั้งคำถามแห่งยุคสมัยว่า ท้ายที่สุดแล้วใครคือเจ้าของที่แท้จริงของประวัติศาสตร์ และเราจะใช้อำนาจนั้นอย่างไรในยุคแห่งปัญญาประดิษฐ์ เราขอปล่อยให้คำถามนี้ลอยอยู่ในความคิดของทุกท่าน เพื่อให้แต่ละคนได้ค้นหาคำตอบด้วยมุมมองของตัวเอง ขอบคุณที่มาร่วมเปิดมุมมองและวิเคราะห์เจาะลึกไปกับเราในวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ